พายุลูกเห็บตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะในพื้นที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมสร้างความเสียหายนะคะให้กับชาวบ้านและประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากโดยเฉพาะผู้ที่ขับขี่รถสัญจรไปมาต้องเพิ่มความระมัดระวังอุบัติเหตุเนื่องจากลูกเห็บมีขนาดใหญ่เกือบเท่าลูกปิงปองอย่างไรก็ตามในระยะนี้พื้นที่อำเภอนาแกเกิดพายุฤดูร้อนบ่อยครั้งก่อนหน้านี้มีพายุพัดถล่มบ้านเรือนพังเสียหายกว่า50หลังคาเรือนและมีพายุลูกเห็บตกลงมาครั้งนี้เป็นครั้งที่2เบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหายขณะเดียวกันป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครพนมแจ้งเตือนประชาชนเฝ้าระวังเนื่องจากในช่วงนี้อากาศแปรปรวนเสี่ยงต่อการเกิดพายุฤดูร้อนซ้ำอีกค่ะ